จากฉันไปไม่เหลือเยื่อใยเหลือสิ่งใดให้ใครเฝ้าคอเปรียบฉันดังว่าวเขาสาวสายป่านขาดลอยให้ชีวิตฉันลองลอลอยไปตามกรรมนี่หัวใจเขาคงใกล้จะเป็นยักษ์มารจึงคิดประหารพลานชีวันด้วยการกระทำก็ทิ้งไปได้หัวใจเขาช่างมืดดำไม่คิดว่าความระกำสุดชอบจำฉันเป็นคนครองเขาคงเบื่อเราแล้วใช่ไหมจึงคิดเปลี่ยนไปทิ้งใจฉันให้กลัดนอนเป็นธรรมดาจะมองสิ้นความรักเราเคยครองฉันอยากจะร้องไห้หนักหนาโอ้น้ำตาหรือจะแก้ปัญหาใจร้องไห้ทำไมร้องทำไมให้เปลืองน้ำตาจงยิ้มสู้ลมมาสู่รายการกันครับท่านผู้ชมครับนี่คือ Twilight Show ช่วงสุดท้ายของรายการ Twilight ไทยลูกกรุงนะครับอยู่กับราชินีเพลงลูกกรุงอีกท่านหนึ่งครับคุณสรวณีโพธิเทศเจ้าของรางวัลเสาอากาศทองคำพระราชทาน3ปีซ้อนมีคนเดียวในประเทศครับที่ได้3ปีซ้อนนอกจากรางวัลเสาอากาศทองคำพระราชทานที่ได้รับมา3ปีซ้อนยังได้รับรางวัลจากต่างประเทศด้วยในยุคนั้นอารีรังอวอร์ดครับอารีรังใช่ไหมครับเวลาผมนึกผมฟังทีละผมจะนึกเป็นอารีดังยันเลยอารีรังอวอร์ดนี่ได้มายังไงครับรางวัลนี้ได้รับเชิญเป็นตัวแทนนักร้องไทยไปประกวดมหกรรมเพลง18ชาติในเอเชียค่ะครับเมื่อปี21ครับผมค่ะก็ได้รับเพลงพบงรักได้รับคัดเลือกครับผมให้ไปประกวดที่กรุงโซลเกาหลีใต้วันที่1กรกฎาคม2521ครับผมค่ะแล้วก็ได้รางวัลอารีรังอวอร์ดค่ะจากทั้งหมดเลย18ชาติน่าชื่นใจมากๆเลยนะครับนี่ครับคือคนสมัยก่อนเวลาจะทำอะไรเนี่ยทำจริงและทุ่มเทอย่างที่บอกว่ากว่าจะดังได้เนี่ยกว่าจะได้เวลากว่าจะได้โอกาสจากครูอยู่ตั้งแต่2504จนกระทั่ง2515 11ปีที่อยู่กว่าจะได้อัดเพลงอยู่มาจะเรียกว่าทนอดแล้วก็อดทนจนในที่สุดความสำเร็จวิ่งมาหาตัวเราเด็กๆ ดูไว้นะครับและอยากจะได้ดีทำตามรุ่นพี่ทำตามรุ่นผู้ใหญ่ที่เขาทำกันมาต้องอดทนสำคัญที่สุดต้องค่ะเห็นว่าเดี๋ยวนี้ก็สอนเด็กด้วยค่ะก็ที่บ้านเปิดเป็นโรงเรียนสอนเปียโนอ๋อครับลูกสาวก็เป็นเขาเอกเปียโนจากจุฬาค่ะอ๋อฮะก็รวบรวมเพื่อนๆมาก็ที่บ้านจะได้ลงทุนน้อยหน่อยอ๋อดีครับก็สอนที่บ้านเลยครับลูกสาวสอนเปียโนแล้วคุณแม่สอนอะไรล่ะครับก็ดูแลทุกอย่างแต่หน้าการไปคุณแม่เป็นคนดูแลทั้งหมดนะครับน่ารักมากๆยังมีเพลงเพราะๆที่จะร้องให้ฟังกันอีกในช่วงนี้จะร้องเพลงอะไรให้ฟังครับตะแลงแกงแทงใจค่ะซึ่งเป็นเพลงได้รับรางวัลปีต่อมาอ๋2520เป็นเสาอากาศทองคำพระราชทานตัวที่2ตัวที่2ค่ะตะแลงแกงแทงใจสรวณีโพธิเทศครับทนฟื้นยืน
จให้กล้าเอ่ยคำขอให้ไปดีเถิดนะชีวิตวิวาสุขล้ำขอให้ความรักชื่นชมความโชคช้ำซ่อนไว้ที่ใครเห็นขอเตือนเธอให้ใส่เล่นไม่อยากให้เห็นทองคำพระราชทานอีกเพลงหนึ่งนะคะคือเพลงพวงรัก